Now we are ready to start. Ike. โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Stan Before we start, let's take a quick look at the disclaimer. Information in this webinar is provided for educational purposes only and by no means can serve as a trading or investment advice. Risk of trading in financial markets can be substantial and you accept full responsibility for any of your trading decisions. Past performance is not a guarantee of future returns. Ike. ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับเรามาทำความเข้าใจคำเตือนกันก่อนนะครับข้อมูลในการสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้หมายความถึงการชี้ชวนหรือว่าชักนำในการซื้อขายหรือว่าลงทุนความเสี่ยงเกิดขึ้นในตลาดนะครับจากการซื้อขายนักลงทุนเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตัดสินใจในการซื้อขายแล้วก็ผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถที่จะรับประกันผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ Stan Let's start with foundation of expectation analysis. And the first question that I want to ask you is, what do market prices reflect? Normally, they don't just reflect current economic situation or just current value of currency based on GDP, monetary policy, and other fundamental factors. Markets rather reflect expectations. There are tons of speculators operating in the market right now. There are lots of hedge funds trying to capture profit from the market, and the majority of them are operating with big money and have wide horizons. That's why a market will include expectations sometimes for several years for this certain asset. Ike? กราฟราคาในตลาดสะท้อนอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานของการวิเคราะห์ความคาดหวังกันก่อนนะครับซึ่งคำถามแรกที่ผมต้องการที่จะถามทุกท่านก็คือกราฟราคาในตลาดสะท้อนอะไรแก่เราบ้างนะครับโดยปกติมันไม่ใช่แค่สะท้อนสถานการณ์เศรษฐกิจณปัจจุบันหรือแค่มูลค่าของสกุลเงินณปัจจุบันตาม GDP นะครับหรือว่าสะท้อนนโยบายทางการเงินแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานอื่นๆแต่ว่าตลาดสะท้อนอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับรวมความคาดหวังเข้าไปด้วยนะครับมีนักเก็งกำไรจำนวนมากที่กำลังเก็งกำไรในตลาดตอนนี้นะครับมีทั้งกองทุนจำนวนมากนะครับที่กำลังพยายามทำกำไรจากตลาดรวมทั้งพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เปรียบตรงที่ใช้เงินทุนจำนวนมากนะครับแล้วก็ใช้เวลานานอยู่ในตลาดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตลาดถึงได้รวมความคาดหวังเข้าไปด้วยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะกินเวลานานหลายปีสำหรับหนึ่งสินทรัพย์ที่ใช้ในการลงทุนนะครับ Stan There are also short-term expectations, which can be used for short-term speculations. In this webinar, we will focus exclusively on short-term expectations. Pure way to trade expectations is options trading. Some of you may have heard about options and related strategies, but this topic is beyond the scope of our webinar. Ike? Ike, please go ahead. ยังมีความคาดหวังในตลาดระยะสั้นนะครับที่เราสามารถใช้กลยุทธ์การเทรดสั้นได้นะครับในสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้เราจะมาโฟกัสกันเป็นพิเศษนะครับที่ความคาดหวังในระยะสั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเทรดบนความคาดหวังที่แท้จริงก็คือการเทรดออปชั่นนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการเทรดออปชั่นหรือว่ากลยุทธ์อื่นๆนะครับแต่ว่าหัวข้อนี้เนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากการสัมมนาครั้งนี้นะครับ Stan In this webinar, we will focus on short-term expectations. Ike? นะครับในสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้เราจะมาโฟกัสที่ความคาดหวังในระยะสั้นกันนะครับ Stan What do market prices reflect? How market expectations are being built? First of all, market is waiting for interest rate decisions from major central banks, waiting for Fed speakers and their speeches. Market often generates rallies before publications of interest rate decisions, and later in this webinar, we'll try to figure out how to use it for capturing profits. Ike? ความคาดหวังตลาดถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับตลาดนั้นกำลังรอการตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยนะครับจากธนาคารกลางหลักทั่วโลกนะครับหรือว่ากำลังรอทางเฟดนะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยชี้แจงวาระการประชุมแล้วก็ผลการประชุมอย่างที่เราทราบกันนะครับหลายครั้งตลาดมีการเคลื่อนไหวก่อนที่อัตราดอกเบี้ยจะถูกประกาศออกมานะครับแล้วก็ในการสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะใช้นะครับวิธีการตัวนี้ในการทำกำไรจากตลาดนะครับStan Secondly, market is expecting releases of major economic statistics such as non-farm payrolls, which are released first Friday of the month by Bureau of Labor Statistics of United States. We often can see specific manipulations on the day of release, especially in pre-market activity. Ike?
ระดับต่อไปนะครับตลาดกำลังคาดหวังเกี่ยวกับตัวเลขสถิตินะครับทางเศรษฐกิจที่กำลังออกมานะครับเช่นข่าวตัวเลขการจ้างงานภาคนอกการเกษตรนะครับหรือว่าเราจะคุ้นเคยกันกับข่าวนอนฟาร์มนะครับซึ่งตัวเลขจะออกทุกๆวันศุกร์แรกของเดือนนะครับโดยสำนักงานสถิติแรงงานของอเมริกานะครับซึ่งบ่อยครั้งเราจะเห็นการเคลื่อนที่รุนแรงของตลาดในวันนั้นนะครับโดยเฉพาะช่วงก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับสแตนThen there are also seasonal cycles when market, for example, can expect seasonal slowdowns before summer or Christmas rallies. Egg? ต่อมานะครับก็ยังมีช่วงรอบของฤดูกาลในตลาดด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราสามารถคาดการณ์ว่าตลาดเนี่ยอาจจะซบเซาในช่วงก่อนฤดูร้อนหรือไม่ก็อาจจะคึกคักในช่วงคริสต์มาสนะครับสแตนAnd last but not least, when there is evident trend in the market, many traders will try to jump in. For most of hedge funds, it is much more painful to miss a good move rather than to generate loss in the process. Egg? แล้วก็สุดท้ายนะครับแต่ไม่ถึงกับท้ายสุดนะครับเมื่อเกิดแนวโน้มชัดเจนในตลาดเทรดเดอร์จำนวนมากจะพยายามที่จะกระโดดเข้ามาร่วมนะครับโดยเฉพาะกองทุนใหญ่ๆนะครับมักจะไม่พลาดในการที่จะเข้ามาในตลาดในช่วงที่มีการเริ่มราคาที่มีการเคลื่อนที่นะครับ Stan Also, there are numerous non-professional traders which will simply try to follow the price. And the more volatile market is, the more active they will become. And traditionally, over-optimistic and over-pessimistic sentiment of non-professional traders will lead to establishing intermediate-term highs and lows. Egg? และยังมีเทรดเดอร์มือใหม่จำนวนมากนะครับที่ปกติเนี่ยมักจะพยายามตามราคานะครับแล้วก็ยิ่งตลาดมีความผันผวนมากเท่าไหร่พวกเขาเหล่านั้นน่ะยิ่งจะเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดตลอดนะครับซึ่งโดยปกติอารมณ์ของเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยนะครับมักจะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดราคาไฮแล้วก็ราคาโลในช่วงระยะกลางของตลาดนะครับ Stan There are several ways of trading expectations that we are going to cover in this webinar. Firstly, it is speculation of preliminary rally, which is developing right before the news announcement. If nobody really knows the number of rallies, but price is nevertheless going up, it is what I call the expectation rally. Normally, such growth or decline will be eliminated when real number is released. In other words, if you see massive bullish rally before actual release, you may say with evidence that we will see pullback when news are released. Sometimes you can use it in your favor when you see good technical level. Egg? มีหลากหลายวิธีนะครับในการที่เราจะเทรดบนความคาดหวังนะครับที่เราจะมาคุยกันในสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็คือการเก็งกำไรในช่วงที่ราคาเริ่มมีการเคลื่อนที่นะครับซึ่งส่วนมากจะเกิดก่อนที่ข่าวจะประกาศนะครับถ้าไม่มีใครรู้ตัวเลขที่จะประกาศแต่ว่าราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าการขึ้นไปด้วยความหวังนะครับปกติการขึ้นหรือลงของราคานะครับจะหมดลงนะครับเมื่อตัวเลขจริงๆของที่จะประกาศนั้นออกมานะครับกล่าวอีกในหนึ่งก็คือถ้าคุณเห็นการเคลื่อนที่ที่ขึ้นอย่างรุนแรงก่อนที่ข่าวจะออกนะครับคุณอาจจะพูดได้ว่ามันจะเกิดการดิดกลับของราคาเมื่อมีข่าวออกมาจริงๆนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ตามความชอบของคุณนะครับเมื่อคุณเห็นระดับของราคาที่แน่นอน Stan Then you can track market sentiment using whatever tools for that purpose and try to identify intermediate term high and low building reversal trades. It is easier to say than to realize because markets are not reversing in a very predictive manner. In this case, you should be ready to re-enter several times and to be very accurate. Egg? จากนั้นนะครับคุณสามารถที่จะจับอารมณ์ของตลาดนะครับหรือว่าเราจะคุ้นเคยกันก็คือ sentiment นะครับไอ้คำว่า sentiment ก็คืออารมณ์ของตลาดนะครับโดยการใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็พยายามระบุระดับ high แล้วก็ low ในระยะกลางของตลาดนะครับเพื่อที่จะเทรดบนการกลับตัวของราคาด้วยนะครับเพราะว่าตลาดจะไม่กลับตัวในสถานการณ์ที่คาดการได้นะครับดังนั้นในกรณีนี้คุณพร้อมที่จะเข้าออเดอร์ได้ในหลายๆครั้งแต่ว่าคุณจะต้องแม่นจริงๆนะครับ Stan And finally, you can use your chart analysis trying to figure out areas of high commitment. In this case, you ask a question. Where most traders will try to enter the market. Usually it is also related to forming intermediate term highs and lows. Egg? สุดท้ายนะครับคุณสามารถที่จะใช้การวิเคราะห์กราฟราคาโดยพยายามหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการเทรดนะครับในกรณีนี้คุณอาจจะมีคำถามว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าที่ราคาไหนกันนะครับ
ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นจุดที่ราคากำลังก่อตัวเพื่อที่จะทำ high หรือว่า low ในช่วงระยะกลางของตลาดนะครับ stand In this webinar, we will focus on first two ways, expectation rally and sentiment analysis. Both topics are big enough and require or deserve separate webinars for each of them. Ake? ในสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับเราจะมาโฟกัสกัน2วิธีแรกนะครับก็คือการคาดหวังบนการเคลื่อนที่ของราคานะครับแล้วก็การวิเคราะห์อารมณ์ตลาดหรือว่า market sentiment นะครับซึ่ง2หัวข้อนี้เป็นหัวข้อใหญ่พอที่จะแยกเป็นการสัมมนาต่างหากนะครับ stand And the first way to capitalize on expectations in your trading is to use old adage, buy the rumors, sell the news. Some of you may know this adage, some may don't know, but that's the way it works. When uncertainty in the market is significant, and this especially happens when market awaits important news announcement, we can sometimes see what I call expectation rally. Prices suddenly start moving in whatever direction and market participants are confused about that. Does anybody have inside information about the event? Often traders join this rally which becomes stronger, and we see surprising effect of rising or falling prices before the event. Those big traders who have initiated this movement fix their profit just at the moment of the release. When real number reaches public, we see massive liquidation no matter how optimistic number was. Ake? ต่อไปเป็นการเทรดก่อนที่ข่าวจะประกาศนะครับอันดับแรกในการที่จะใช้ประโยชน์จากความคาดหวังในตลาดก็คือการใช้แนวคิดหรือว่าคำกล่าวเดิมที่ว่าซื้อตอนเกิดข่าวลือแล้วก็ขายตอนข่าวออกมานะครับก็คือ buy the rumors แล้วก็ sell the news นะครับคุณอาจเคยได้ยินสุภาษิตนี้บ้างนะครับบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเมื่อเกิดความไม่แน่นอนในตลาดโดยเฉพาะช่วงที่ตลาดรอการประกาศข่าวสำคัญหรือว่าตัวเลขสำคัญนะครับเราจะสามารถเห็นในสิ่งที่ผมกำลังเรียกว่าการเคลื่อนที่ของราคาจากความคาดหวังนะครับราคาจะเริ่มเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดก็ได้นะครับแล้วก็เทรดเดอร์เนี่ยจะเริ่มสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีใครทราบข่าววงของข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอื่นก็สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เริ่มที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับการเคลื่อนที่นี้ของราคานะครับซึ่งจะทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นซึ่งเราจะเห็นได้จากราคามักจะเคลื่อนที่ขึ้นหรือว่าลงรุนแรงก่อนที่ข่าวจะออกนะครับพวกเทรดเดอร์รายใหญ่ที่เป็นคนเริ่มขบวนการของราคาตั้งแต่ตอนแรกจะเริ่มปิดทำกำไรณช่วงเวลาที่ข่าวออกนะครับเมื่อข่าวประกาศออกสู่สาธารณชนนะครับเราจะเห็นว่าสภาพคล่องมีปริมาณการซื้อขายจำนวนมากในตลาดไม่ว่าตัวเลขจะออกมาร้ายหรือว่าออกมาดีนะครับ stand For example, remember the market before June 24th. It was Brexit, as you might remember, voting of Great Britain for possible leaving European Union. Odds were close to 50-50 and nobody could really know the outcome. However, bullish speculation was initiated, which was supported by the broad market, and eventually we had breakout to the upside just before the liquidation break. What I want to say is that liquidation break to the downside would have occurred in spite of the number. First position of speculators are liquidated, then market chooses final destination and we can see real reaction to the news. I call it paradigm shift. Ake? ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ก่อนวันที่24มิถุนายนนะครับถ้าเราจำกันได้ก็คือเหตุการณ์ Brexit นั่นเองนะครับก็คือการโหวตว่าอังกฤษนะครับจะออกจากสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับอัตราการต่อรองออกมาประมาณ50-50นะครับซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเหตุผลนะครับที่จะออกมาแท้จริงจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างไรก็ตามการเก็งกำไรในขาขึ้นมันเริ่มเกาะตัวขึ้นนะครับซึ่งสนับสนุนโดยสำนักข่าวต่างประเทศต่างๆนะครับซึ่งในที่สุดเนี่ยราคาก็ปรับตัวขึ้นก่อนที่ราคาจะถูกปิดออเดอร์ทำกำไรนะครับผมต้องการจะพูดว่าราคาเบรกลงมาด้านล่างสวนทางกับตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับตำแหน่งออเดอร์แรกๆของพวกนักเก็งกำไรเนี่ยได้ถูกปิดทำกำไรไปแล้วนะครับจะเห็นว่าจากนั้นเนี่ยตลาดเลือกปลายทางสุดท้ายนะครับก็คือปรับตัวลงมาด้านล่างนะครับและเราจะได้เห็นปฏิกิริยาที่แท้จริงต่อข่าวนะครับซึ่งผมเรียกมันว่าเป็น paradigm shift นะครับก็คือว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมของราคาแบบทันท่วงทีนะครับ stand Here is another situation which is closer to the present moment in time. It is the reaction of Japanese yen to the announcement of Bank of Japan, and of course it is a reaction to the real number. However, we have seen that the majority of other dollar-based trading instruments were trending or range-bound, but American dollar index was strengthening.
It means that yen was falling too fast. And another important event was underway, publication of interest rate decision by Federal Reserve. Traders were simply not ready to start massive speculation with the yen until Fed announces interest rate and gives commentaries about the market. So we have seen massive liquidation right after prices reaches area of resistance above. It was 102.65, 102.75 area. If you know that market is expecting news from the other side of the ocean, you may understand pretty clearly that no one really would like to take risk and buy American dollar versus Japanese yen at such relatively high price. To keep momentum going, we need many traders involved in the action. Now, while you know that 90% of them are sitting on the sidelines doing nothing, you may expect weakness in this ascending action and opportunity for a short trade as soon as market reaches important area. Ake? ต่อไปเป็นอีกสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับมันก็คือปฏิกิริยาของราคาค่าเงินเยนต่อการประกาศข่าวของธนาคารแห่งชาติญี่ปุ่นนะครับหรือว่า BOJ นะครับและแน่นอนครับมันคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับตัวเลขจริงๆที่ประกาศออกมานะครับเราจะเห็นว่าคู่เงินหลักที่เป็น USD นั้นนะครับมีชนีของUSD นั้นแข็งค่าขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่าเงินเยนนั้นอ่อนค่าเร็วเกินไปนะครับในขณะที่อีกธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเทรดเดอร์ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มเก็งกำไรกับเยนนะครับจนกว่าธนาคารกลางสหรัฐจะประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ประกาศสู่สาธารณชนดังนั้นจะเห็นว่าออเดอร์จากที่ราคาแนวต้านด้านบนที่ราคาประมาณ 102.65 ถึง 102.75 ที่เป็นเส้นสีแดงด้านบนนะครับถ้าคุณรู้ว่าตลาดกำลังจะแค่ต้องการที่จะเสี่ยงที่จะ buy USD Japan เนี่ยในระดับที่ราคาสูงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในการที่จะรักษาโมเมนตัมของราคาเนี่ยให้เคลื่อนที่ขึ้นไปต่อเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีเทรดเดอร์จำนวนมากเข้ามามีส่วนร่วมในการ buy ครั้งณจุดนี้นะครับในขณะที่คุณรู้ว่า 90% ของเทรดเดอร์เนี่ยนะครับไม่ทำอะไรนะครับอยู่เฉยๆนะครับคุณก็อาจจะคาดการได้ถึงความอ่อนแรงของราคาในขาขึ้นหน้าแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็รอเมื่อตลาดขึ้นที่มาชนแนวต้านนี้นะครับ stand Of course, going short near 102.60 would have been very tough psychologically because you would need to trade counter trend and fade very aggressive and fast action. What would I say in this case? Best trades are not necessarily psychologically comfortable. Ake? แน่นอนนะครับว่าการที่เราจะเปิด order sell เนี่ยนะครับใกล้ที่ระดับ 102.60 เนี่ยมันเป็นเรื่องยากต่อทางจิตวิทยาของเรานะครับในการที่จะเปิด order ณจุดนี้เพราะว่าคุณจะต้องเทรดสวนเทรนนะครับแล้วก็จะต้องออกให้เร็วจาก price action ที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่ผมต้องการที่จะพูดในกรณีนี้ก็คือการเทรดที่ดีที่สุดนะครับบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ต้องการจิตวิทยาที่ผ่อนคลายนะตอนนั้นนะครับ stand Another example of implementation of buy the rumor, sell the news mechanism is represented in this slide. It is American dollar versus Mexican peso, USD MXN currency pair, US dollar versus Mexican peso. Not very popular currency pair, yet it is pretty interesting for trading due to its volatility and ability to generate scenarios not correlated with the majority of other markets. Ake? อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราจะใช้วิธีในการซื้อเมื่อเกิดข่าวเรือแล้วก็ขายเมื่อข่าวออกมาเนี่ยนะครับที่เราโชว์ในสไลด์ที่เห็นกันอยู่ก็คือเป็นคู่สกุลเงิน USD กับเม็กซิกันเปโซนะครับที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับแต่มันน่าสนใจที่จะเทรดจากที่เห็นก็คือว่ามีความผันผวนที่สูงนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคู่สกุลเงินหลักอื่นๆเลยนะครับ stand On the day of June 3rd, 2016, we have seen evident uptrend which had started a couple of days before. Price was climbing just before the announcement and then massively dropped after the number was released. Was the number negative or positive? I don't care because in this context it really doesn't matter. But if you really want to know the numbers, here they are. Ake? ในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตลาด
เคลื่อนที่เป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับซึ่งเริ่มในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านะครับจะเห็นว่าราคาค่อยๆปรับตัวขึ้นก่อนที่ข่าวจะประกาศนะครับและจากนั้นจะลงอย่างรุนแรงหลังจากที่ตัวเลขประกาศตัวเลขออกมาเป็นบวกหรือลบผมไม่ได้สนใจนะครับในบริบทที่เรากล่าวถึงเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากรู้จริงๆเนี่ยนะครับเรามาดูว่าตัวเลขที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับสแตน Here is a screenshot from official statistics from the website of Bureau of Labor Research, which is an official source for employment data. You see that for June 3rd, numbers were really positive, and there has been significant positive change in payrolls data. It should have a positive effect on American dollar, shouldn't it? But we see completely different situation. Instead of rising on good release, price had quickly dropped with increased volatility. Ake? นี่ก็คือหน้าจอจากสถิติที่เป็นทางการของเว็บไซต์นะครับสำนักงานแรงงานของอเมริกานะครับซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญของการจ้างงานคุณจะเห็นว่าตัวเลขในวันที่3มิถุนายนนะครับออกมาเป็นบวกจริงๆนะครับซึ่งมันเป็นนัยสำคัญที่จะส่งผลบวกต่อตัวเลขการจ้างงานและก็น่าจะส่งผลบวกต่อค่าเงิน USD ใช่ไหมครับแต่เราจะสังเกตเห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับแทนที่ราคาจะปรับตัวขึ้นจากข่าวดีที่ออกมานะครับราคากลับปรับตัวลงด้วยความผันผวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ Stan Now let's get back to the previous slide. Ake? ครับเรามาย้อนกลับมาดูที่สไลด์ก่อนหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Stan We don't want just to watch and know what is happening, though it is quite interesting process. We are here to take advantage of our competitors and to benefit from it. Ake? เราไม่ได้ต้องการที่จะเฝ้าดูนะครับหรือว่าอยากรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับแม้ว่ามันจะเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับแต่เราต้องการที่จะได้เปรียบคู่แข่งของเราแล้วก็ทำกำไรจากความเข้าใจนี้มากกว่านะครับ Stan If you know that expectation rally is underway, you can reasonably expect a liquidation rally which follows. First of all, can we fade the price during expectation rally, sorry? Yes and no. On the one hand, we know with some evidence that this trend will be liquidated. On the other hand, we never know how volatile market will be before the liquidation. So if we trade with stops, they can be easily captured during expectation rally. So the main rule is if you can't measure risk, you don't have a good trade, even if your expectations are decent. Of course, you can trade with no stop, but for me, it is way too risky and I don't advise that to anyone. If you have seen the movie Big Short, you might remember that the market can go far deeper than we expect even if fundamentals don't support the action. Ake? ถ้าคุณรู้ว่าการเคลื่อนที่ของราคาจากความคาดหวังกำลังก่อตัวขึ้นนะครับคุณสามารถที่จะคาดการณ์แบบสมเหตุสมผลได้นะครับคุณว่าการปิดออเดอร์เนี่ยกำลังว่าการปิดออเดอร์ทำกำไรเนี่ยกำลังจะตามมานะครับอันดับแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเพิกเฉยต่อราคาที่กำลังขึ้นที่ไปได้หรือไม่นะครับอันนี้เราเป็นคนตัดสินใจเองนะครับด้านหนึ่งเนี่ยเราสามารถรู้ได้ว่าแนวโน้มเนี่ยมันกำลังก่อตัวขึ้นนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตลาดจะมีความผันผวนแค่ไหนก่อนที่จะมีการปิดออเดอร์ทำกำไรนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเทรดแบบตั้งจุดตัดขาดทุนหรือว่ามี stop loss เนี่ยราคาจะมีโอกาสที่จะชนจุด stop loss ได้นะครับดังนั้นเนี่ยกฎข้อสำคัญก็คือว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะวัดความเสี่ยงได้นะครับนั่นก็คือคุณไม่มีการเทรดที่ดีแล้วนะครับถึงแม้ว่าคุณจะวิเคราะห์และก็คาดการตลาดด้วยความเหมาะสมแล้วก็ตามนะครับและแน่นอนว่าคุณสามารถจะเทรดแบบไม่มีจุดตัดขาดทุนหรือว่า stop loss ได้แต่สำหรับผมมันเสี่ยงมากเกินไปนะครับและผมไม่ขอแนะนำวิธีนี้นะครับซึ่งถ้าคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่องBig Shot นะครับคุณอาจจะจำได้ว่าตลาดมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้ไกลเกินกว่าที่เราคาดการนะครับถึงแม้ว่าปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ไม่สามารถที่จะสนับสนุนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ Stan So we can fade the action during expectation rally. Can we go with the action during liquidation rally? It depends on several circumstances. First of all, you should have important level on the way on the price. In this particular example, it is rotational center. Then you have to see market stopping on this level or slightly pulling back from this level to enable you to get in a trade. Finally, spread has to be not very wide to give you decent execution. And you have to monitor the situation manually in a real time. Ake? ดังนั้นนะครับเราไม่สามารถที่จะละเลยราคาที่มันมีความคาดหวังที่กำลังก่อตัวขึ้นนะครับเราสามารถเข้าไปพร้อมกับราคาที่มันมีการเคลื่อนที่รุนแรงได้ไหม
นะครับมันสถานการณ์หลายอย่างนะครับอันดับแรกเนี่ยคุณจะต้องมีแนวของราคาที่สำคัญในทิศทางของราคาที่กำลังเคลื่อนที่ไปเสียก่อนนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้มันก็คือrotational center นะครับหรือว่าเป็นจุดศูนย์กลางการหมุนของราคานะครับจากนั้นเนี่ยคุณจะต้องเห็นว่าราคามาหยุดที่ระดับนี้หรือว่าค่อยๆดิดกลับนะครับจากระดับนี้นะครับซึ่งจะทำให้คุณสามารถเข้าออเดอร์เทรดได้นะครับสุดท้ายเนี่ยสเปรดนะครับจะต้องไม่กว้างมากนักเพื่อให้คุณได้ราคาที่เหมาะสมนะครับและคุณจะต้องเฝ้าดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาด้วยนะครับ stand But in this case, you have, say, a rotational center on the way of the price. You can play a breakout momentum trade in the direction of the liquidation rally. Ake? แต่ในกรณีนี้นะครับคุณจะต้องหาระดับ rotational center ให้เจอก่อนนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะเทรดแบบ breakout momentum นะครับในทิศทางของราคาที่มีการเคลื่อนที่ไปได้นะครับ stand But if numbers of the release are positive, as you have seen so far, that numbers in report from June, you can even pick a trade once price reaches important level or area. Ake? แต่ถ้าตัวเลขที่ประกาศออกมาเป็นบวกนะครับและเราได้เห็นว่าตัวเลขในรายงานวันที่3มิถุนายนเนี่ยเป็นบวกจริงๆนะครับคุณก็สามารถที่จะเข้าเทรดเมื่อราคาแตะระดับหรือว่าพื้นที่ที่สำคัญได้นะครับ stand In this case, this area is built around another rotational center, 18.50. To identify area, you can use initiative bar. This is my own definition, and it means that this bar crosses the rotational center and closes outside of this level or just on the level. Using highest and lowest price of this bar as borders for the support area, you can pick a trade once market reaches upper side of this area in a process of a liquidation rally. Ake? ในกรณีนี้นะครับพื้นที่นี้นะครับเกิดขึ้นรอบๆกับจุดศูนย์กลางการหมุนนะครับที่ราคาประมาณ 18.50 นะครับในการที่จะระบุและชี้ชัดพื้นที่นี้เราสามารถที่จะใช้แท่งเทียนนะครับที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นได้นะครับที่เป็น initiative bar นะครับวิธีการนี้เนี่ยผมใช้เทรดด้วยวิธีคิดของผมเองนะครับเมื่อแท่งราคานั้นทะลุข้ามจุดศูนย์กลางการหมุนของราคาแล้วก็ทำราคาปิดอยู่นอกระดับนี้หรือว่าทำราคาปิดอยู่บนระดับนี้นะครับผมก็จะใช้จุด high แล้วก็ low ของแท่งราคานี้เป็นกรอบของแนวรับแนวต้านของราคานะครับคุณสามารถที่จะเข้าเทรดได้เมื่อราคาแตะกรอบด้านบนของพื้นที่นี้นะครับนั่นคือการที่สภาพคล่องของราคาเริ่มเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ stand And another example is very fresh. It is taken from American dollar versus MXN or Mexican peso chart again. It is a reaction of the market to the release of interest rate decision published by Federal Reserve. You see that here we also have expectation rally to the upside, yet it is not so obvious. But after liquidation started, we also could have opportunity to establish a long trade. Ake? อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับก็คือกราฟของ USD แล้วก็ Mexican Peso อีกครั้งหนึ่งนะครับมันแสดงถึงปฏิกิริยาของตลาดที่มีต่อข่าวของอัตราดอกเบี้ยที่ออกมาโดยธนาคารกลางสหรัฐนะครับคุณจะเห็นว่าเรามีความคาดหวังที่จะทำให้ราคาปรับตัวขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่หลังจากที่ราคาเริ่มมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นนะครับเราก็มีโอกาสที่จะเปิดออเดอร์บายที่จุดนี้ได้นะครับ stand Release was nor negative, not positive. Interest rate was not changed, just like always. But when uncertainty is eliminated, when the subject for speculation is gone, all speculative inventory has to be liquidated. And that's the way it is. It just drops to the area and you can use it for building a position. Back then, it was just a pullback. Market were unable to sustain uptrend, yet it is just an example of how short-term market mechanics works. Ake? ในกรณีที่ตัวเลขออกมาไม่เป็นบวกหรือว่าไม่เป็นลบนะครับคืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งปกติมักจะเป็นในลักษณะนี้นะครับแต่เมื่อความไม่แน่นอนมันได้หมดไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีเรื่องให้มีการเก็งกำไรกันแล้วเนี่ยนะครับปริมาณการเก็งกำไรที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะหมดลงนะครับซึ่งมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยปกตินะครับราคาจะปรับตัวลงมาในพื้นที่นะครับและเราสามารถที่จะใช้มาในการหาตำแหน่งในการเข้าออเดอร์ได้นะครับหลังจากนั้นจะสังเกตว่าราคามันแค่ดีดกลับมานะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษาแนวโน้มขาขึ้นไว้ได้ซึ่งมันเป็นแค่ตัวอย่างวิธีการในการเทรดแบบช็อตเทอมแค่นั้นเองนะครับ stand There are, however, not so many
really important events. It is monthly release of non-farm payrolls, which is crucial for forecasting GDP and as a result inflation. As you know, inflation is regulated by the central banks in the form of monetary policy. Even inflation is about to rise, central bank can increase interest rate. Ake? ต่อไปเป็นปฏิทินข่าวการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับหรือว่าเป็นข่าวนอนฟาร์มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีข่าวที่ออกมามากมายในแต่ละเดือนนะครับซึ่งไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่แต่มีอยู่ข่าวนึงนะครับที่ออกมาเดือนละครั้งเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่าตัวนอนฟาร์มเนี่ยนะครับซึ่งเป็นข่าวที่สำคัญมากๆในการจะคาดการณ์ GDP ของอเมริกาแล้วก็จะส่งผลไปสู่อัตราเงินเฟ้อในประเทศนะครับตามที่เราทราบกันนะครับอัตราเงินเฟ้อนั้นดูแลโดยธนาคารกลางที่จะประกาศออกมาในรูปแบบของนโยบายทางการเงินนะครับถ้าอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับธนาคารกลางเนี่ยก็สามารถที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยให้เพิ่มขึ้นได้นะครับ Stan So first day of the month is normally a time for manipulation and expectation rally. Ake? ดังนั้นนะครับทุกวันศุกร์แรกของเดือนเนี่ยนะครับจะเป็นเวลาที่มีการเก็งกำไรแล้วก็คาดการณ์ทิศทางของราคาที่สูงมากนะครับ Stan And of course, if you want to capitalize on trading expectations, you have to know when dates of interest rates decisions are on, and not only by U.S. Central Bank, which is Federal Reserve, but by other central banks as well, ECB, BOJ, and etc. แน่นอนนะครับถ้าคุณต้องการที่จะเทรดจริงๆจังๆกับความคาดหวังแล้วนะครับคุณจะต้องรู้ว่าวันไหนที่จะมีการตัดสินใจแล้วก็ประกาศเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะธนาคารกลางสหรัฐเท่านั้นนะครับแต่รวมถึงธนาคารกลางหลักอื่นๆด้วยเช่นธนาคารกลางแห่งยุโรปนะครับ ECB หรือว่าธนาคารกลางแห่งญี่ปุ่นหรือว่า BOJ นะครับ Stan Open market committee of Federal Reserve holds 8 regularly scheduled meetings during the year, and other meetings are needed, and other meetings as needed. Links to policy statements and minutes are in the calendar here. The minutes of regularly scheduled meetings are released 3 weeks after the date of the policy decision. It is also important information affecting volatility of the market, but rarely market generates expectation rally before release of minutes. It just reacts on information after they are released. Ake? โดยปกตินะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะวางตารางการประชุมไว้8ครั้งใน1ปีนะครับรวมถึงการประชุมอื่นๆด้วยนะครับโดยจะมีการเชื่อมโยงกันของนโยบายรัฐบาลแล้วก็รายงานการประชุมในปฏิทินด้วยนะครับปกติรายงานการประชุมจะแจ้งสู่สาธารณชนภายหลังจากที่ประกาศนโยบายใน3สัปดาห์ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันที่จะส่งผลถึงความผันผวนของราคาในตลาดนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีผลต่อความคาดหวังในช่วงก่อนของการรายงานประชุมที่จะออกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ปฏิกิริยาบนข้อมูลแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าผู้คนเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารจากตัวเลขที่ประกาศก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ Stan Another way to trade expectations is to analyze market sentiment. Ake? แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับที่เราจะใช้วิเคราะห์ควบคู่กันนะครับก็คือการวิเคราะห์อารมณ์ของตลาดหรือว่า market sentiment นะครับ Stan What is market sentiment and what is sentiment analysis? Sentiment is a measurement of relative commitment of market participants, say traders. Often sentiment is measured with the help of service and semantic analysis when automatic analytical engine sees whether some word is frequently appearing in text or for analytics in Twitter feeds and blogs. It is already a big data solutions employed by some hedge funds. Ake? ตัว market sentiment หรือว่าตัวอารมณ์ของตลาดนี่คืออะไรนะครับแล้วก็การวิเคราะห์อารมณ์ของตลาดนี่คืออะไรนะครับอารมณ์ของตลาดหรือว่า sentiment ในตลาดเนี่ยนะครับก็คือการวัดพฤติกรรมโดยรวมของเทรดเดอร์ในตลาดนะครับบ่อยครั้งที่อารมณ์นั้นถูกวัดจากการสำรวจนะครับในเชิงวิเคราะห์นะครับหมายถึงว่าเมื่อเราเห็นข้อความต่างๆข้อมูลต่างๆที่ปรากฏอยู่ในสื่อที่เราเห็นว่าจะเป็น Twitter ต่างๆหรือว่าในบล็อกต่างๆนะครับนั่นก็คือข้อมูลพวกนั้นนะครับได้ถูกรับรู้จากกองทุนใหญ่ๆบางกลุ่มไปแล้วนะครับ Stan Some brokers and websites publish sentiment measured with their own methodology, usually with a survey. The main idea is to capture extremely optimistic and extremely pessimistic mood of the broad market because it often corresponds with intermediate extremes. Ake?
บางโบรกเกอร์หรือว่าบางเว็บไซต์นะครับก็ได้ตีพิมพ์พวก market sentiment เนี่ยนะครับที่วัดมาจากวิธีการของพวกเขาเองนะครับโดยปกติก็มาจากการสำรวจนะครับแนวคิดหลักก็คือต้องการที่จับอารมณ์ความรู้สึกนะครับในทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายของตลาดทั่วโลกนะครับเนื่องจากว่ามันจะส่งผลต่อตลาดในระยะกลางที่จะถึงนะครับ Stan As a traders, we would like to see something else. Good substitute for service can be information from exchanges such as open interest. Ake? แต่เราในฐานะเทรดเดอร์นะครับพวกเราต้องการอะไรที่นอกเหนือจากนั้นนะครับผลจากการสำรวจอาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเช่นprice นะครับก็คือว่าเป็นปริมาณที่เปิดทิ้งไว้นะครับยังไม่มีการจับคู่ในตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือว่าตลาดฟิวเจอร์นะครับ Stan What we would like to know is whether small market participants are extremely optimistic or pessimistic about the asset. Why do we want to track particularly commitment of small market participants? Ake? สิ่งที่พวกเราต้องการรู้ก็คือว่าเทรดเดอร์ดีหรือว่าที่แย่เล็กๆพวกนี้นะครับ Stan They are usually wrong about the destination. They build insecure positions and finally they are laggards in a diffusion model. If you remember the diffusion model, it claims that every process is started by the innovators, supported by early adopters, then early and late majority, and finally finished by the laggards. Small market participants, day traders, tend to be laggards. They usually simply don't have capacity to analyze much information. They trade with a single laptop going after the price. And if they collect together in a big group, it is possibly a sign of finish of a trend and intermediate term extreme. Ake. พวกเทรดเดอร์รายย่อยที่เรากำลังสนใจเนี่ยนะครับก็คือว่าพวกเนี้ยนะครับมักจะเปิดออเดอร์ผิดทางเสมอนะครับส่วนมากพวกเขาจะเปิดออเดอร์ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะตามหลังข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับถ้าคุณยังจำ diffusion model หรือว่ารูปแบบของการเผยแพร่ข้อมูลนะครับมันกล่าวว่ามันจะเกิดขึ้นในทุกๆกระบวนการนะครับโดยเริ่มจากผู้ที่เรียกว่าเป็น innovator หรือว่าผู้ที่เริ่มนะครับจากผู้ที่เริ่มก็จะตามไปด้วยผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ยอมรับนะครับแล้วก็จะตามด้วยคนส่วนใหญ่ในตลาดที่ได้รับรู้ข่าวสารพวกนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะจบลงตามด้วยพวกที่ตามข้อมูลที่ล้าหลังสุดนะครับเทรดเดอร์กลุ่มย่อยพวกนี้นะครับจะเป็นเทรดเดอร์ที่เล่นสั้นๆนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาจะเป็นคนที่พยายามตามราคานะครับดังนั้นเนี่ยพวกเขาอาจจะไม่มีกำลังหรือว่าไม่มีความสามารถพอที่จะวิเคราะห์ข้อมูลที่มันมากมายพวกเขามีแค่เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับแล้วก็เทรดตามราคาที่เห็นนะครับซึ่งถ้าพวกเขาเนี่ยรวมอยู่ในกลุ่มใหญ่นะครับเข้าไปร่วมกับกลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับมันจะเป็นไปได้ที่จะเป็นสัญญาณของการจบแนวโน้มรวมถึงทิศทางของตลาดในระยะกลางนะครับ Stan For the purpose of analyzing commitment of small market participants, we will use commitment of traders reports published by U.S. Commodity Futures Trading Commission on a weekly basis. Ake? สำหรับการวิเคราะห์เทรดเดอร์กลุ่มย่อยนะครับที่เราพูดถึงนะครับเราจะใช้รายงานที่ตีพิมพ์รายสัปดาห์จากคณะกรรมการกำกับการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของอเมริกานะครับหรือว่าอาจจะคล้ายๆกับกลต.บ้านเรานะครับ Stan Here on this slide you see a screenshot from website www.timingcharts.com which visualizes changes in delta of open interest distributed among different groups of traders. Ake? สไลด์ตัวนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการแคปเจอร์จากหน้าจอของเว็บไซต์ timingchart.com นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวกราฟเดลต้านะครับที่เป็นกราฟสีแดงนะครับที่เป็นสถานะคงค้างนะครับหรือว่าเป็นตัว open interest นะครับที่ถูกส่งข้อมูลโดยกลุ่มเทรดเดอร์ที่แตกต่างกันนะครับ Stan According to the law of the United States, all market participants with open interest exceeding certain number of contracts should be monitored by a U.S. Commodity Futures Trading Commission. There are of course many big players monitored in this process, but also there is a group called small specs. They are individual traders building relatively small positions with insecure stops. As I have said, not necessarily, but very often they act as laggards in the auction process. If we see large inventory either for the long or for the short side for this group, we can assume that this market is possibly overbought or oversold. Ake?
ตามกฎหมายของอเมริกานะครับเทรดเดอร์ในตลาดเนี่ยคนใดที่ถือสถานะหรือว่าจำนวนสัญญาเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับจะถูกตรวจสอบโดยคณะกรรมการกำกับการซื้อขายสัญญาล่วงหน้านะครับก็เหมือนกับบ้านเรานะครับก็คือกลต.จะเป็นคนตรวจสอบนะครับแน่นอนว่าผู้เล่นรายใหญ่ๆนะครับหลายรายเนี่ยถูกจับตาในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มที่ว่าเป็น small spec ก็คือ small speculator นะครับก็คือเป็นเทรดเดอร์นักเก็งกำไรรายย่อยเนี่ยที่มักจะเปิดสถานะเล็กๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดออเดอร์แบบไม่มีจุดตัดขาดทุนซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าพวกนี้มักจะเทรดตามตลาดหรือว่าเทรดล้าหลังกว่าตลาดเสมอซึ่งถ้าเราสังเกตตัวสัญญาคงค้างนะครับหรือว่าตัว open interest เนี่ยทั้งฝั่งลองหรือว่าฝั่งช็อตของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสันนิษฐานได้ว่าตลาดนี้เนี่ยเป็นไปได้นะครับที่เวลาเนี่ยมาถึงในส่วนของการ overbought หรือว่า oversold นะครับก็คือว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มย่อยพวกนี้นะครับ data ที่ออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านสภาพการตลาดได้นะครับว่าถึง overbought หรือ oversold ถ้าฝั่งลองเยอะเกินไปก็เป็น overbought นะครับถ้าฝั่งช็อตเยอะเกินไปก็เป็น oversold นะครับ stand Red line here is the delta between longs and shorts for this group. I haven't included here details of two more groups, which are commercial traders and large speculators. Now we will be interested just in one group and try to measure sentiment with this group. Remember that by sentiment I assume commitment. It is principle called skin in the game. In other words, if I can see real bets in the market, I don't need to hear opinions. Ake?เส้นสีแดงที่เห็นนะครับด้านล่างนะครับก็คือเป็นกราฟเดลต้านะครับระหว่างสัญญาลองแล้วก็สัญญาช็อตสำหรับกลุ่มนี้นะครับผมยังไม่ได้รวมค่าเดลต้าของ2กลุ่มใหญ่ที่เป็นพวกสถาบันแล้วก็พวกนักเก็งกำไรรายใหญ่เข้าไปนะครับตอนนี้เรากำลังให้ความสนใจเฉพาะแค่กลุ่มเดียวที่เป็นกลุ่มเล็กนะครับกลุ่มเทรดเดอร์รายย่อยแล้วก็กำลังวัดอารมณ์ของตลาดของกลุ่มนี้อยู่นะครับเราจำไว้ให้ดีนะครับว่าเรากำลังวิเคราะห์อารมณ์ตลาดซึ่งมันเป็นกฎข้อหนึ่งที่เรียกว่าเป็นskin in the game นะครับก็คล้ายๆว่าเป็นเปลือกนอกภาพนอกของตลาดแค่นั้นเองนะครับกล่าวอีกในหนึ่งก็คือถ้าเรารู้ว่ามีการเดิมพันจริงๆนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลพวกนี้เลยนะครับ stand Here on this slide you see a chart of Japanese yen future. It is a reversed chart turned upside down for the corresponding currency pair because it is JPY versus USD. Ake?ในสไลด์ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่าเป็นกราฟของสัญญาล่วงหน้าของค่าเงินเยนนะครับซึ่งมันจะตรงข้ามกับกราฟของคู่สกุลเงินนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันคือเป็น JPY ต่อ USD นะครับไม่ใช่เป็น USD ต่อ JPY นะครับ stand We have a couple of interesting observations here. In April 2016, inventory of this group was net long. And we've seen new highs on the delta chart. It is red one. You have to know that COT reports are released at the end of the week, on Friday, and aggregate information before Tuesday of this week. So we have a lag of several days. If it were not so, there would be no advantage in using them. Too many traders would try to act upon this information. Now, since we have a lag, not too many traders are trying to speculate using this information. Of course, in this context, I mean day and short-term traders. Position traders carefully monitor these reports and use them for decision-making process. Ake?เรามีข้อสังเกตหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับในกราฟนี้จะสังเกตว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับปริมาณการซื้อขายของกลุ่มนี้นะครับการซื้อขายสุทธิเนี่ยสัญญาอยู่ที่รองนะครับก็คือซื้อนะครับและเราไม่เห็นนิวไฮในกราฟเดลต้าที่เป็นเส้นสีแดงนะครับคุณจะต้องรู้ว่ารายงาน COT นะครับหรือว่าเป็น Commitment of Trader Report ตัวนี้เนี่ยจะประกาศตอนปลายของสัปดาห์ในวันศุกร์นะครับแล้วก็จะสรุปอีกครั้งในวันอังคารนะครับซึ่งเราจะได้ข้อมูลที่ล้าหลังไปหลายวันนะครับซึ่งถ้าเราไม่รู้วิธีการใช้งานมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับเทรดเดอร์หลายๆคนพยายามใช้ข้อมูลนี้ช่วยในการเทรดนะครับตอนนี้จากที่เรามีข้อมูลที่ช้าไปเนี่ยเทรดเดอร์ไม่มากนะที่จะพยายามเก็งกำไรจากข้อมูลเหล่านี้เพราะว่ามันช้ามากนะครับส่วนถ้าเป็นพวกposition trader หรือว่าเทรดเดอร์ที่เล่นระยะยาวๆเล่นตามเทรนด์นะครับมักจะใช้ข้อมูลนี้ในการช่วยในการวิเคราะห์นะครับ stand You see that in April we had intermediate term high in the context of ascending trend for the yen. It is not a big deal, and this correctional rally is not very significant. But still, inventory was ready to correct, and you could act upon this information searching for a long position on American dollar versus Japanese yen.
At the same time, in late July 2016, we have seen that sentiment for this group of small traders was negative. And back then, it was really good opportunity concerning previous trend. As you know, markets tend to gravitate toward trends. Ake? คุณจะเห็นว่าในเดือนมิถุนายนนะครับเราเห็นราคาไฮในภาพกลางของแนวโน้มนะครับแนวโน้มขาขึ้นในค่าเงินเยนนะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอะไรนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่ของราคานี้ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรที่น่าสนใจมากนักนะครับแต่ยังคงมีปริมาณการซื้อขายรออยู่นะครับและคุณควรที่จะใช้ข้อมูลนี้ในการหาตำแหน่งเข้าลองนะครับในคู่เงิน USD Japan นะครับในเวลาเดียวกันในปลายเดือนกรกฎาคมนะครับเราจะเห็นอารมณ์ของเทรดเดอร์รายย่อยนี้เป็นลบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่เกี่ยวเนื่องกับสังเกตว่าตลาดเนี่ยได้ไหลตามเทรนด์ต่อไปนะครับ Stan Euro versus American dollar, late July 2016. After the Brexit, markets were scared by the fact of possible slowdown of European economy, and many traders have opened short positions, accumulating much inventory in their shorts. Ake? Ake, please go ahead. I don't hear you. Sorry. My connection is lost. ครับเมื่อตอนเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังจากเกิด Brexit นะครับตลาดกลัวที่เศรษฐกิจของยุโรปจำนวนมากเนี่ยเปิดออเดอร์ช็อตไว้ซึ่งโดยรวมแล้วสัญญา1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Do you hear me? 1, 2, 3. One, two, three. Do you hear me? My internet connection was down. Sorry. Yes. Do you hear me now? I use now a different connection. Sorry about that. Now we're going to proceed. Please remind me what were we talking about? So I was talking about the euro and net short inventory in the euro, right? Yes. Okay, just next slide, I think. This slide, I think. Yeah. Okay, just 1 minute. Just 1 minute. Just hold on for a while. Well, sometimes it happens while we are dealing with technology, and sometimes it breaks. All right, so we were talking about the euro. We're talking about the euro, and I have said that euro was the expectation was net short, and let me find this. Notice that when delta chart has shown new lows, we were able to see intermediate low later on. Ake? นะครับเราต่อกันเลยนะครับจะสังเกตว่าเราดูกราฟเดลต้าที่เป็นสีแดงนะครับจะสังเกตว่าในสไลด์ตัวนี้นะครับกราฟเดลต้าแสดงจุดนิวโลนะครับที่เป็นจุดต่ำใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นจุดต่ำของราคาในภาพระยะกลางหลังจากนั้นอีกนะครับ Stan And another chart for today is from future contract for Mexican peso. It is a reversed chart of USD MXN. This summer we've seen at least two interesting setups with expectation or sentiment analysis. First of all, it was set up after the Brexit.
but in reality you couldn't use this setup due to lag in release of the report. Ake? และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของกราฟในวันนี้มาจากสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของค่าเงินเม็กซิกันเปโซนะครับซึ่งเป็นกราฟที่เป็นการกลับกันของคู่เงิน USD เม็กซิกันนะครับในฤดูร้อนนี้ในซัมเมอร์นี้นะครับคุณจะเห็นว่าเรามีอย่างน้อย2สถานการณ์ที่น่าสนใจในการวิเคราะห์ โทษครับในการวิเคราะห์อารมณ์ของตลาดนะครับอันดับแรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์หลังจาก Brexit นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถใช้เหตุการณ์นี้ในการเทรดได้เนื่องจากรายงานออกมาช้าเกินไปนะครับ Stan As for the second one in August, it is already much better because markets were overbought on the way up and you could reasonably search for short position in this contract or to buy USD MXN in the spot market. Ake? อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็อยู่ในเดือนสิงหาคมนะครับดูเหมือนจะดีกว่าเหตุการณ์แรกมากๆเพราะว่าตลาดนั้นโอเวอร์บอทนะครับก็คือเป็นกรอบสีเหลืองด้านขวามือนะครับหรือว่ามีการซื้อมากเกินไปในทิศทางขาขึ้นนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะเปิดช็อตหรือว่าเปิดเซลล์ได้นะครับในช่วงนี้นะครับหรือว่าเปิดบายในตัว USD MXN นะครับในตลาดค่าเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ Stan You should understand that it is just a window of opportunity. Not necessarily you are going to have very good execution or good reversal setup. But if you find one, your idea would be supported with sentiment analysis. To have real edge in the market, sometimes you have to do something very different than majority of traders have, or what majority of traders do. Sentiment analysis is one of those not very popular things and still can be used for the sake of searching for good trading ideas. Ake? คุณควรที่จะมีความเข้าใจว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่หน้าต่างของโอกาสที่เปิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นจะต้องเทรดตามหรือว่าเทรดสวนในช่วงนี้นะครับถ้าคุณสามารถหานะครับแนวคิดตรงนี้เจอนะครับความคิดของคุณจะถูกสนับสนุนด้วยการวิเคราะห์อารมณ์ของตลาดหรือว่า market sentiment นะครับในการที่จะอยู่ในตลาดได้จริงๆบางครั้งคุณอาจจะต้องทำในสิ่งที่แตกต่างจากเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ทำนะครับการวิเคราะห์อารมณ์ของตลาดเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ไม่ค่อยนิยมมากนักแต่ยังคงใช้ประโยชน์ได้ในการที่จะหาไอเดียในการเทรดนะครับ Stan Now we are about to finish our webinar and start questions and answers session. If you have any questions concerning topic of our webinar or any other trading related topics, be free to ask them and I will do my best to give you a good answer. The more specific you are, the better answer you will get. Okay, now I have lost my camera and I'm not sure that everyone sees the webcam. Yes, I see. You see, okay. That's fine. Okay. Please go ahead in translation. โอเคนะครับตอนนี้เราได้จบเนื้อหาของการสัมมนาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเรากำลังจะเริ่มนะครับในส่วนของ Q&A ครับผมค่ะคำถามแรกนะคะที่คุณสแตนบอกว่าให้เทรดก่อนที่ข่าวจะออกหมายถึงว่าให้คิดว่าจะเปิดบายหรือเซลล์ก่อนข่าวออกค่ะควรที่จะประมาณกี่นาทีอะคะตามปฏิทินข่าวโอเคครับหรือเป็นชั่วโมงค่ะโอเคครับ Hello Stan the first question okay is when we would like to use the strategy of the trade before the news release the client asking about the idea what time we should open the order before the news release 1 minute 2 minutes or what is the factor that we will consider to open okay possibly you have got me wrong I was not saying that we should trade before the news release actually not before we always trade after news release because you never know how volatile the market will become before the news release but when the release is already published, the market goes down sharply and it stands for a while near some level. You can go short near this level because you know that you are acting not on the expectation rally. You are dealing with the liquidation rally. If you know that expectation rally is developing, you know that also the liquidation rally will follow. If you know this, you are prepared, you're sort of prepared and you can benefit from the liquidation rally or you can play a pullback after the liquidation rally or do such things, but not
but not that doesn't mean that you trade before the news announcement. Okay. Hello. Okay. Yeah. Okay. Not so clear, but okay. I will try to translate. โอเคนะครับก็ผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะคือที่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีที่มีข่าวเนี่ยเราควรที่จะเทรดก่อนที่ข่าวจะออกนี่กี่นาทีนะครับที่ถามทางคุณสแตนไปนะจริงแล้วเนี่ยที่คุณสแตนตอบมาจริงๆแนวคิดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเทรดก่อนข่าวออกนะครับแนวคิดก็คือว่าเราจะต้องดูความคาดหวังที่เกิดในตลาดก่อนนะครับลองคิดตามนะวันนี้ที่พรีเซนต์ที่ทางคุณสแตนพรีเซนต์เนี่ยวันนี้เรากำลังพูดถึงความคาดหวังที่มันเกิดขึ้นในตลาดคือเราจะต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าก่อนที่ข่าวจะออกเนี่ยมันมีความคาดหวังเกิดขึ้นไหมอย่างเช่นถ้าเราดูตัวอย่างตอนสไลด์แรกๆเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าในกรณีที่ราคามันวิ่งไปก่อนข่าวเนี่ยนะครับก็คือข่าวมันยังไม่ออกเนี่ยแต่มันมีความคาดหวังของคนในตลาดวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราคาดการณ์ได้เลยว่าราคาเนี่ยมันจะกลับมาที่เดิมเนี่ยในเวลาไม่ช้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเทรดเดอร์เนี่ยให้ความคาดหวังกับข่าวที่ออกมามากเกินไปนะครับก็คือว่ารับรู้ข่าวเร็วเกินไปนะครับพอข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าราคามักจะเคลื่อนที่มาอีกทางนึงนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราสังเกตดูพฤติกรรมของราคาก่อนนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่ก่อนข่าวออกหรือว่าหลังข่าวออกนะครับถ้ามีค่าเคลื่อนที่ก่อนข่าวออกเนี่ยให้เราสามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่าอาจจะมีการกลับทางได้เร็วขึ้นแต่ถ้าราคามีการเคลื่อนที่หลังข่าวออกนะครับให้เราสังเกตให้เราพิจารณาว่าเรากำลังต่อสู้กับเขาเรียกว่าอะไรนะครับเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น liquidation ก็คือสภาพคล่องที่มันสูงเกินไปคือถ้าข่าวมันออกก่อนถ้าราคาวิ่งก่อนข่าวเนี่ยเรากำลังสู้กับความคาดหวังของราคานะครับแต่ว่าถ้าข่าวมันราคามันวิ่งหลังข่าวเนี่ยเรากำลังสู้กับปริมาณของการซื้อขายที่มันเยอะขึ้นซึ่งเราจะเจอปัญหาว่าเราจะออเดอร์เนี่ยเข้าค่อนข้างที่จะยากหลังจากที่มันข่าวออกไปแล้วหรือว่าช่วงที่ข่าวออกนะครับดังนั้นถ้าราคามันวิ่งหลังจากที่ข่าวออกไปแล้วเนี่ยให้เราหาเป็นแนวรับแนวต้านให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าราคาเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปที่แนวรับแนวต้านตรงนั้นที่เราคาดการไว้ไหมเราถึงไปเปิดออเดอร์ณจุดนั้นนะครับดังนั้นแนวคิดในการเทรดกับข่าวเนี่ยให้เราดูก่อนนะครับว่าราคาวิ่งก่อนข่าวหรือว่าวิ่งหลังข่าวถ้าวิ่งก่อนข่าวเนี่ยให้เราเตรียมที่จะเปิดช็อตได้เปิดสวนมีโอกาสที่จะเปิดสวนได้นะครับแต่ว่าถ้าราคามันวิ่งหลังข่าวเนี่ยให้เราหาแนวรับแนวต้านของราคาให้เจอก่อนถึงเปิดออเดอร์ได้นะครับประมาณนี้ครับผมHey, I'm going to show you just. Hey, do you hear me? Yes, I want to support my answer. Yes. I want to support my answer with showing on the chart. We have 2 points to enter a trade here. That is the time of the release. That is your first trade location for the breakout momentum trade to the upside. That is your second trade location for the pullback trade to buy here. So you don't predict. You don't predict whether market will fall or not, so possibly it will not happen. But if you see the expectation rally, if you see that market was rising before the announcement, so possibly you can also notice that previous day market was also going up, accumulating inventory, and so liquidation rally is very logical here. Okay, Ake, please translate. โอเคนะครับ คุณสแตนเนี่ยต้องการที่จะโชว์ตัวอย่างนะที่ว่าเป็นสนับสนุนคำตอบตัวเมื่อกี้นะครับยกตัวอย่างเช่นกราฟตัวนี้เราจะสังเกตว่าราคานะครับก่อนหน้าที่จะมีข่าวประกาศเนี่ยก็คือมันมีการแรลลี่ก็คือราคามันมีการเคลื่อนที่ไปคือว่ามีความคาดหวังเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับก่อนที่ข่าวจะออกทีนี้จะสังเกตว่าเมื่อตอนข่าวออกเนี่ยตำแหน่งที่1นะครับตำแหน่งที่1เนี่ยจะสังเกตว่าราคามันวิ่งออกมาเบรกตัวแนวรับตรงนั้นนะครับของราคาที่เป็นแท่งก่อนหน้าตรงนั้นนะครับจะสังเกตว่าพอมันเบรกลงมาเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ในตำแหน่งแรกนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าราคามันเริ่มที่จะวิ่งครั้งแรกนะครับส่วนตำแหน่งที่2ที่ถ้าเราเข้าตำแหน่งแรกไม่ทันนะครับให้เรามารอดูที่ตำแหน่ง2นะครับก็คือว่ามันเป็นแนวrotational center สังเกตนะครับเส้นสีแดงนั้นจะเป็นเส้นจุดศูนย์กลางการหมุนนะครับที่เราคาดการไว้หรือว่าเป็นพื้นที่สีฟ้าด้านล่างเนี่ยมันเป็นพื้นที่แนวรับที่เราคาดการไว้ถ้าราคามันมาแตะแนวรับตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปิดสวนตรงนี้ได้นะครับโอเคไหมครับฮัลโหล
Yes. Hello. I'm waiting for the next answer. I'm online here. Do you hear me? Yes I hear you Yeah. If we have Hello,ครับ some more คำถาม questions, ต่อไป please. โอเคครับ ค่ะคำถามต่อไปนะคะ อะไรคือข้อสังเกตว่าเกิดจุดศูนย์กลางการหมุนคะจุดศูนย์กลางการหมุนของราคาค่ะ อะไรคือข้อสังเกตหลักๆของแค่เมนก็พอนะคะ โอเคครับ ค่ะ Hello Stan the next question is how can we notice for the rotational center how can we define I think maybe the questions Yeah, very good question. I knew that this question is going to be asked. Rotational center is identified first with several clues. First of all, you should see that this level is tested several times. Then you should see that volatility of the market is going down on this level. I monitor it on the 30-minute chart using sequence of doji bars, of very small bars with very small bodies. And if you see that this level is tested several times, you see that this possibly is a rotational center, at least for the moment. There are stronger levels, there are weaker levels, but if you have a level and if you have overall bullish expectation about the market, you can build a support area around this level, and you can capture the pullback to this level. Well, if you don't have any other ideas. For example, above we don't have any rotational center and a close of it, so we cannot play a breakout momentum trade. All we can do here is to capture a pullback. This time market was not ready to go higher, but nevertheless it is a good opportunity for a day trade. Okay. โอเคนะครับก็ในส่วนของตัวrotational center หรือว่าจุดศูนย์กลางการหมุนนะครับเรามีวิธีการสังเกตนะครับถึงตัวแนวราคาที่ราคามันมาทดสอบบ่อยๆนะครับสังเกตว่าที่เป็นตัวลูกศรที่คุณสแตนทำนะครับก็คือว่ามันจะเป็นแท่งเทียนหลายๆแท่งที่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงมาทดสอบตรงแนวนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้เส้นสีแดงตัวนี้เป็นเส้นrotational center ได้นะครับซึ่งตัว rotational center ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นจุดในการเข้าออเดอร์ในกรณีที่ราคามันมีการปรับตัวอยู่เหนือเส้น rotational center ตรงนี้หรือราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วหรือว่าทะลุไปแล้วกลับเข้ามาอีกแล้วก็สามารถที่จะใช้จุดนี้เป็นจุดในการเทรดสวนได้นะครับแนวคิดก็คือว่าให้เราดูพฤติกรรมของราคาบนเส้นระดับใดระดับหนึ่งนะครับถ้ามันมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงมาทดสอบหลายครั้งแล้วก็ใช้ตัวนั้นเป็น rotational center ได้นะครับโอเคครับ โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคำถามต่อไปนะคะ ครับ ที่คุณสแตนพูดถึงเรื่องชื่อหนังอะค่ะรบกวนขอชื่อหนังอีกครั้งได้ไหมคะ อ๋อโอเคครับ Hello Stan Yeah. The client's asking about the name of the movie I think Big Shot right Big Short, right. It is Big Short. Yeah. That's a very interesting movie for those who are short traders. It is very, it's very useful. What do people feel when they are in the short positions and when they are going against the market, actually? Okay. Hello Okay Yeah. โอเคครับชื่อหนังโอเคครับชื่อหนัง Big Shot นะครับ Big BIG นะครับแล้วก็ Shot หมายถึงสั้นนะครับ SHORT นะครับซึ่งหนังตัวนี้คุณสแตนให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่ามันค่อนข้างน่าสนใจตรงที่มันเกี่ยวกับความคาดหวังของเทรดเดอร์นะครับหนังเรื่องนี้ลองไปดูกันนะครับก็คือว่าบางครั้งความคาดหวังของเราเนี่ยมันบางครั้งในตลาดหรือว่าราคามันเคลื่อนที่ไปไกลเกินกว่าความคาดหวังที่เราคาดการไว้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่เราสามารถดูการเคลื่อนที่ของราคาในตลาดได้นะครับโอเคไหมครับโอเคค่ะคำถามถัดไปนะคะคุณแซนมีเทคนิคหรือทริคอะไรในการตั้ง stop loss ก่อนที่ข่าวจะออกคะช่วยแชร์ให้ลูกค้าฟังได้ไหมเอ่ยค่ะโอเคครับโอเค Stan that is the next questions the client is asking about the trick or technique how can you define the stop loss level when you trade on the news Okay, I've got it. Yes. So how do I identify the stop loss level when I trade on the news? Well, there are two ways to trade on the news, as I have said. The second one is going against the
level or the area of support like I show it here. In this case, I identify stop loss placing it 2 or 3 ticks or pips below the lower border of the possible expected support area. So if I have a bar, let me erase all drawings. I will draw one more time. If I have the bar, initiative bar, I have higher value of this bar and lower value of this bar. That is an area. I place stop loss 2 or 3 ticks below this area. So that's my stop loss point. Sometimes market hits the lowest border of this area and goes higher. So that's the place to stop. That's a room for stop loss. Well, when I trade the momentum is pretty much harder or difficult because in this case we don't have initiative bars. Market just sharply goes down. Well, in this case I have to rely on the volatility, on average volatility, on ATR. I use ATR indicator with parameter 21. It may be, the value of this ATR may be 15 or 16 or so, so I have to put a stop loss at that point. Sometimes I make it a little bit shorter or a little bit smaller, depending on other markets, what they are doing. If I see that aggressiveness on the other markets are very high, so I can place more tight stop in this case. But I rely on volatility in this case because I cannot place stop loss here. It will be a very big distance, and profit loss ratio would be not very good in this case. Well, in my trading I like short stops, tight stops. It might be not okay for other traders, so you have to decide what approach is better for you. Okay, Ike, I hope that you have remembered everything that I was saying so far. Ike, do you hear me? 1, 2, 3. ฮัลโหลค่ะคุณเอก I don't. It's not my issue. Possibly X has some technical issue with the voice. Let me see what happens. What is happening there? He is all right. He seems to be not in. He's in the room, but. Ake, 1, 2, 3. Ake, do you hear me? Hello. Yes, you are muted for some reason. I don't know why. It's not me. Then. Okay. So so did you hear my explanation, my interpretation, what I was saying? Yes. So please Okay. please translate. Okay. โอเคคุณจริงใจได้ยินนะฮัลโหล ค่ะ โอเคนะครับเมื่อกี้ที่ถามเรื่องเทคนิคในการตั้ง stop loss ของคุณสแตนนะครับมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยเป็นการตั้ง stop loss ก็คือที่ถามนี่คือช่วงข่าวใช่ไหมครับแบบแรกเนี่ยตั้ง stop loss ในกรณีที่เรามี rotational center นะคือถ้าเราสามารถหาตัว rotational center ได้เนี่ยนะครับก่อนที่จะเกิดข่าวเนี่ยให้เราหาเขาเรียกว่าเป็น initiative bar นะครับก็คือว่าให้หาแท่งเทียนตัวแท่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดข่าวเนี่ยนะครับให้เราใช้แท่งตัวนั้นเนี่ยเป็นราคา high ของแท่งนั้นเนี่ยให้เป็นแนวต้านนะครับส่วนราคา low ของแท่งนั้นน่ะให้เป็นแนวรับนะครับตัวเนี้ยค่อนข้างอาจจะแคบนิดนึง stop loss take profit อาจจะแคบนิดนึงเพราะว่ามันเป็นจุดที่ราคามันอยู่ใกล้ rotational center นะครับแต่ว่าเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ตั้งอยู่เหนือด้านบนเนี่ยไปประมาณ 2-3 พิปหรือว่าตั้งให้อยู่ใต้ด้านล่างเนี่ยของตัวแท่งเทียนตัวนั้นนะครับที่เป็น initiative bar เนี่ยประมาณ 2-3 พิปนะครับอันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับให้หาตัว initiative bar ให้เจอตัวที่2เนี่ยในการตั้ง stop loss take profit ของคุณสแตนจะใช้วิธีการใช้ตัว indicator ที่เรียกว่า ATR นะครับ average true range นะครับตรงนี้มีอยู่ในตัว MT4 นะครับสามารถใส่เข้าไปได้ส่วนถ้าจะเข้าย้อนกลับไปดูตัวคำอธิบายของ ATR เนี่ยเข้าไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ของคุณสแตนได้นะครับจะมีอธิบายการใช้งานนะครับซึ่งตัว ATR ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัววัดความผันผวนของราคาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆเป็น channel นะครับคล้ายๆเป็น Bollinger Band ล้อมกรอบของราคาซึ่งคุณสแตนจะใช้ตัว ATR ตรงเนี้ยเป็นวิธีการที่2นะครับถ้า
ราคามันมีความผันผวนมากเนี่ยก็จะใช้ตัว ATR ในการตั้ง stop loss take profit นะครับมี2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยใช้ตัวแท่งเทียนของราคา high low นะครับบวกไปอีก 2-3 พิปนะครับแบบที่2ก็คือใช้ ATR นะครับเซตค่าก็คืออาจจะย้อนกลับไปดูนะครับประมาณ15วันหรือว่า21วัน Sorry, you're talking about Okay, Bollinger Bands. I don't Yeah. seem to say about Bollinger Bands. Well, that's okay, but you have mentioned okay. Bollinger Bands. Just compare similar the Okay. shape similar with Bollinger Band Yeah, okay. okay ฮัลโหลโอเคไหมครับ โอเคค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ครับ ถามว่าตอนที่ก่อนข่าวจะออกส่วนใหญ่แล้วคุณแตนเวลาเทรดจริงๆแล้วว่าค่ะ ดูข่าวที่เว็บไซต์อะไรเป็นหลักเลย แล้วก็เว็บไซต์อะไรที่สามารถแนะนำกับทางเราได้ค่ะโอเคครับ คำถามสุดท้ายนะคะ yes okay Stan that is the last question Yeah, okay. yes the clients asking from your real trade what is which website did you refer when you would like to monitor the news can you Yes. share with us Yeah, of course. I mostly prefer to watch official sources for information. Well, first of all, let me use chat. It is Bureau of Labor Research. It is bls.gov. Let me show it on my screen. I hope you see that. It's U.S. Bureau of Labor Research. It is here you can see the payrolls data, the employment data, and so on and so forth. It's very important. That's the first one. The second one is federalreserve.gov. You can even subscribe to Twitter to Federal Reserve. A lot of useful information actually. Not too many traders are reading this website, the Board of Governors of the Federal Reserve System. Many useful information, and you can use it in your favor. Also here you have a calendar. If you go to monetary policy, I hope that you see what I'm saying, or what I'm showing. Federal Open Market Committee calendar. Okay, so you go here and you see information about the meetings, about meetings, about minutes, statements, real information, transcripts, and other historical materials. You can also read here what they were saying about the markets. All those speaking heads. It's important to know what they were talking about. So 2 websites. Actually, you can use whatever site that aggregates events in a calendar. You can go to Axna's website. They also have a calendar. I don't know, so you can use any of them. And the third one is timingcharts.com. It is www.timingcharts.com. So it is for COT reports. The original source for COT report is cftc.gov. It is a website of U.S. Commodity Futures Trading Commission. And, well, I forgot to drop a link for Federal Reserve. It is here. So 4 websites, they are the most important. Okay, CFTC, Timing Charts, Federal Reserve, and bls.gov. Okay, so that's the way you can do. Okay. โอเคครับเว็บไซต์หลักๆที่คุณสแตนใช้นะครับที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้ก็จริงๆถ้าจดก็จดทันนะแต่ว่าผมรีวิวอีกทีแล้วกันนะครับเว็บแรกเป็นเว็บbls.gov นะครับ www.bls.gov นะครับอันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ non farm เป็นหลักเลยนะครับอัตราการจ้างงานเป็นยังไงนะครับผลที่ผ่านมาประวัติการออกข่าวเป็นยังไงนะครับเว็บไซต์ที่2เป็นเว็บไซต์ชื่อ Federal Reserve นะครับ.gov เว็บเนี้ยนะครับที่กำลังโชว์อยู่นะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับพวกนโยบายทางการเงินพวกรายงานการประชุมต่างๆของทางธนาคารกลางนะครับของสหรัฐเราเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับแบบเว็บที่3เป็นเว็บ timingchart.com นะครับไอตัวเว็บเนี้ยเป็นเว็บหน้าจอสีดำๆเว็บสุดท้ายนะครับที่ทางคุณสแตนเปิดอันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเพราะว่ามันสรุปทุกวันศุกร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มอนิเตอร์ตัวปริมาณการซื้อขายในตลาดฟิวเจอร์นะครับว่าในฝั่งลองหรือว่าฝั่งช็อตตัวไหนเยอะกว่ากัน
ของตัวคู่สกุลเงินแต่ละตัวนะครับเราสามารถเลือกได้ลองเข้าไปดูนะครับตัวนี้นะครับ comingchan.com นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเว็บไซต์ของ Xnet เองนะครับของ Xnet เนี่ยก็จะมีในส่วนของ calendar ปฏิทินข่าวนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ครับทั้งหมด4เว็บไซต์ครับหลักๆโอเคไหมครับโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้จบการบรรยายแล้วก็คำถามคำตอบ question แล้วนะคะหากอยากจะติดตามวิดีโอย้อนหลังสามารถดูได้ที่ YouTube นะคะเซิร์ชไปที่ Xnet Forex ค่ะจะมีวิดีโอบันทึกย้อนหลังให้ได้ติดตามกันนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับขอบคุณมากนะคะคุณเดชแล้วก็ขอบคุณมากนะคะแซนที่คุณเดชแอนสแตนโอเคครับ Okay, thanks everybody for listening. Thank you for having me today. I appreciate you coming to the webinar. See you on the next webinar. And you can write me an email if you like. If you can use English, well, you can write me an email, stanislav.bernuhov@xnes.com. So that's my official email in Xnes. So feel free to write if you like, if you have any questions. And also if you have any suggestions about topics that you might be interested in, so you can use this email for contacting me. Okay. Okay, see you. Good night. See you. Bye Good night. Bye bye. ครับขอบคุณมากครับ Bye. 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 Jinjai. Bye everyone. Thank you. See you. Thank you, Stan. Bye.